อยจะค้างน้องเดี๋ยวค้างน้องนะจะจักสู้วะนะจังกาเลยก็คือโก้ตายเลยปวดเสียนั้นปวดเสียแต่ละสิ่งเลยมันอีเป็นแต่กายจะได้โก้คนนู้นไปน้องไหมจะกายจริงจะชายจริงมันกันชื่อเลยไปลองโตที่ชดเชยไปเวียนเคยยืน